วันนี้เรามีบุคคลสำคัญหนึ่งท่านที่ให้เกียรติกับรายการจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับนั่นก็คือท่านประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองกับเรื่องราวของเศรษฐกิจของประเทศไทยที่เป็นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะครับมีการแถลงตัวเลข GDP ปี 2566 ออกมาปรากฏว่าอยู่เพียงแค่ 1.9% ก็คือต่ำ 2%สอดคล้องกับกระทรวงคลังที่กระทรวงคลังออกมา 1.8 นะครับก็ต่ำ 2 เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ภาพรวมเศรษฐกิจนะครับในมุมมองของประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะต้องเดินหน้าแก้ไขกันแบบไหนวันนี้ไปพูดคุยกับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองครับประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้อยู่ในสายคุณกิติรัตน์สวัสดีครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับนะครับขอบพระคุณนะครับเห็นว่าออกไปจากห้องประชุมให้สัมภาษณ์เลยนะครับท่านครับครับท่านครับคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาส 4ของสภาพัฒน์ต่ำกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้นะครับแล้วก็ทำให้ GDP ปี2566เนี่ยมันต่ำกว่า 2% มันเกิดจากปัจจัยอะไรครับท่านครับความจริงถ้าดูตัวเลขที่เขาอธิบายในรายละเอียดมานะครับมันต่ำไปแทบจะทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยอดการส่งออกนะฮะหรือว่าทั้งสินค้าและบริการหรือเรื่องของการขยายตัวในเรื่องการลงทุนของภาคเอกชนภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆนะครับที่พอจะตู้หน่อยนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าการลงทุนภาคเอกชนซึ่งก็เหมือนจะสูงกว่าตัวเลขเฉลี่ยแต่ว่าก็สูงนิดเดียวนะครับคือ 2% นิดๆนะครับแต่ว่าตัวเลขที่มันดึงให้มันไม่ต่ำจนดูเลวร้ายไปกว่านี้เนี่ยคือการบริโภคภาคเอกชนซึ่งก็เป็นที่ตั้งข้อสังเกตกันของนักวิเคราะห์เศรษฐกิจทั้งหลายนะครับว่าการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยรายงานว่าโตขึ้นถึง107.1ครับนะคือถ้าไม่มีตัวนี้ที่จะมาเฉลี่ยมันคงจะดึงไม่ถึง 1.8 1.9 หรอกครับแต่ทีนี้ในความรู้สึกของประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาบอกการบริโภคเอกชนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันโตกว่าปีที่แล้วได้ 7.1 จริงๆหรือครับนะเพราะว่าดูแล้วจะเป็นเซกเตอร์ที่อ่อนแอซะด้วยซ้ำไปนะครับผมก็คิดว่ามีข้อสังเกตมันเป็นเรื่องของการรายงานคือการบริโภคของภาคการท่องเที่ยวที่เข้ามากับการบริโภคของภาคเอกชนในประเทศเนี่ยมันพร้อมๆจะปนกันได้นะครับถูกไหมฮะใช่ฮะแล้วก็ในการรายงานการขยายตัวของสินค้าและบริการที่ส่งออกเนี่ยจริงๆคือการบริโภคของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันอยู่ในรายการนี้ซึ่งเขารายงานว่ามันโตเพียง 2.0 ครับนะทั้งที่จริงๆถ้าดูจำนวนนักท่องเที่ยวในปี66เต็มปีเนี่ยมัน28ล้านคนแต่ปี65เนี่ยมัน11ล้านคนคือถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวมันกระโดดมากกว่าเท่าขนาดนี้นะครับในแง่ของการส่งออกสินค้าและบริการเนี่ยรวมกันเนี่ยมันน่าจะดูสูงกว่า 2.0 ครับมันเป็นไปได้ไหมครับถามว่ามีความสำคัญยังไงนะฮะสำคัญอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาที่เราไปหลงผิดคิดว่าภาคเอกชนในประเทศเนี่ยมีกำลังการบริโภคที่ดีเนี่ยนโยบายที่จะพยายามถ่วงไม่ให้การบริโภคเอกชนในประเทศมันร้อนแรงขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะถูกนำมาใช้ใช่ไหมครับทั้งที่ผมคิดว่าข้อเท็จจริงมันน่าจะเป็นการรายงานที่คลาดเคลื่อนและตัวเลขการบริโภคมันปนกันกับผู้นักท่องเที่ยวต่างประเทศครับดังนั้นผมก็เตือนว่าอันอื่นมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับมันก็จะประมาณ-1 -2หรือว่า+1 +2อะไรเนี่ยครับมีตัวเนี้ยที่ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วมันจะโยงไปกับนโยบายที่จะต้องการลดความร้อนแรงของการบริโภคของภาคเอกชนในประเทศซึ่งจริงๆมันไม่ร้อนแรงหรอกครับถามประชาชนทั่วไปได้ถามพ่อค้าแม่ขายก็ได้แต่ที่มันดูแต่ร้อนแรงคือในเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างหากที่มาดูคึกคักนะครับจังหวัดไหนไม่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศนี่เงียบมากนะครับนั่นนะฮะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตผมครับครับเอาละครับในฐานะประธานที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องมีการปรับนโยบายการเงินการคลังยังไงนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจหรือว่าตัวเลข GDP เนี่ยนะครับของประเทศเนี่ยมันดีกว่าที่ผ่านมาครับคุณกิติรัตน์ครับ
คือเราคงไม่มองชั้นเดียวนะครับว่าลดดอกเบี้ยแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะโตเพราะจริงๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมา2 ปีเศษๆนะครับมันมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาทีละ 0.25 ถึง 8 ครั้งแล้วทุกครั้งมันพาเอาดอกเบี้ยเงินกู้ที่สถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยกู้กับภาคผู้ประกอบการภาคประชาชนดอกเบี้ยที่ขึ้นมาขึ้นมามากกว่าในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยนโยบายที่บวกขึ้นมา2ซะด้วยซ้ำไปเนี่ยตรงนี้มันทำให้ภาคหนี้ครัวเรือนเนี่ยอ่อนแอมากความไม่สามารถในการชำระหนี้ผมย้ำนะครับความไม่สามารถในการชำระหนี้มันสถานการณ์แย่ลงและหนี้เสียคือในจำนวนหนี้ครัวเรือนประมาณ16 ล้านเศษเนี่ยมันได้กลายเป็นหนี้เสียที่ไม่สามารถชำระได้มาเกินกว่า3 เดือนที่เราเรียกว่า NPL ย่อมาจากคำว่า non performing loan เนี่ยมากกว่า1 ล้านบาทไปแล้วจาก16 ล้านแล้วมันยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับคือที่ผ่อนไม่ได้จ่ายไม่ได้มากกว่า1 เดือน 2 เดือนยังไม่ทะลุ3 เดือนจึงยังไม่เป็น NPL แต่เขาเรียกว่าเป็นหนี้ที่ต้องจับตาเนี่ยมันทะลุ600,000 ล้านขึ้นมาแต่ในปีก่อนเนี่ยเราไม่เห็นตัวเลข600,000 ล้านนะเราเห็น400,000-500,000นะครับดังนั้นตรงนี้ที่มันจะเป็นอันตรายไม่ใช่แค่การเติบโตช้านะครับเป็นอันตรายโครงสร้างของภาคเอกชนภาคประชาชนอันตรายครับอันนี้ถ้าไม่รีบแก้นะครับซึ่งถามว่ารัฐบาลรีบแก้ครับท่านนายกเศรษฐาประกาศเป็นนโยบายเป็นวาระแห่งชาติมาเป็นเวลาหลายเดือนเราทำงานหนักแข่งกับเวลาตลอดเพื่อที่จะทำให้หนี้เหล่านี้นะครับถูกสามารถที่จะชำระได้ไม่ใช่ว่าจะพยายามลดหนี้นะครับเราพยายามให้มันถูกชำระได้โดยไม่ต้องมีใครไปชำระแทนครับก็ผมได้มีโอกาสคุยในแบงค์สัก2-3 ท่านนะครับคุยกันถึงว่าจริงๆแล้วเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับณเวลานี้เนี่ยหลายคนก็บอกมันเป็นภาระของประชาชนแล้วก็เป็นภาระของ SME จริงๆจะลดได้ไหมคำตอบเหมือนกันหมดเลยครับถ้ากนง.ลดได้เนี่ยนะครับธนาคารพาณิชย์ก็สามารถจะลดได้แต่ผมก็บอกว่าในนิมเนี่ยมันจะมีสเปรดระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ตอนนี้โอ้โหมันห่างกันเยอะมากเลยตรงนี้เนี่ยถ้าบอกว่าถ้าเราพูดถึงนิมถ้าเราพูดถึงสเปรดดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องรอกนง.ไหมครับท่านครับเราสามารถที่จะเจรจากับทางธนาคารพาณิชย์หรือยังไงได้แบบไหนไหมครับเรื่องการลดเห็นด้วยกับท่านเลยครับคือนิมไม่ใช่สเปรดนะครับแล้วก็นิมเนี่ยมันเป็นตัวที่ถูกถ่วงด้วยทรัพย์สินจำนวนหนึ่งซึ่งนำไปลงทุนซื้อพันธบัตรของธนาคารประเทศไทยเองหรือไปฝากในระบบของอินเตอร์แบงก์เองเนี่ยนะครับแต่ว่าสเปรดเนี่ยมันหมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่ปล่อยให้กับผู้กู้เพื่อนำไปประกอบการหรือนำไปบริโภคเนี่ยมันสูงมากเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็จริงๆทุกๆครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยครับถ้าแบงก์พาณิชย์จะเลือกที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ซึ่งก็จะทำให้สเปรดเนี่ยมันไม่ต้องกว้างขึ้นแล้วก็ไม่กว้างนักเนี่ยครับก็ทำได้เพราะว่าท่านเองไม่ได้เป็นผู้กู้เงินจากธนาคารกลางตามจริงท่านเป็นผู้ให้ธนาคารกลางกู้เงินซะด้วยซ้ำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เรียนว่าที่ผ่านๆมาผมก็เห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายทีไรก็ไปขึ้นเงินกู้ทุกทีเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นข้ออ้างคำอธิบายแบบเดิมๆนะครับตรงนี้เรามีคนห่วงด้วยซ้ำไปว่าเดี๋ยวเกิดแต่ดอกเบี้ยนโยบายลดแล้วไม่ลดแต่ดอกเบี้ยเงินกู้จะทำยังไงตรงนี้จริงๆเราตั้งโต๊ะเจรจาหารือกับทางแบงก์พาณิชย์ได้ไหมครับว่าสเปรดเนี่ยขอให้ลดลงหน่อยได้ไหมแล้วก็เข้าใจว่านะครับโอ้โหพูดเรื่องสเปรดของดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเนี่ยเราพูดกันมาเป็น10 ปีแล้วประเทศไทยแต่เราก็ยังไม่เคยทำกันได้เลยฮะท่านฮะครับเป็นเพราะอะไรล่ะเป็นเพราะการแข่งขันไม่พอหรือเป็นเพราะคนที่ทำหน้าที่กำกับธุรกิจไม่ทำหน้าที่คนที่ทำหน้าที่กำกับธุรกิจก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับดังนั้นผมไม่ได้จะวิวาทอะไรกับท่านนะครับคือขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก็ไม่ถูกกาลเทศะแล้วเนี่ยและการกำกับธุรกิจสำคัญคือธนาคารพาณิชย์ภายใต้การกำกับของท่านเนี่ยกำกับกันซะจนสเปรดกว้างขึ้นกำกับกันซะจนธนาคารพาณิชย์กำไรมากเป็นประวัติการอย่างเงี้ยนะครับแสนล้านดอกเบี้ยเป็นอะไรที่ไม่ประทับใจผมแน่นอนนะครับครับท่านครับเอาละครับทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาตัวเลขสภาพัฒน์หน่อยนะครับตัวเลขไตรมาส 4ของสภาพัฒน์เนี่ยปรากฏการลงทุนของภาครัฐเนี่ยนะครับติดลบไปถึง 20.1% ตรงนี้เนี่ยนะครับในไตรมาสแรกของปีนี้เรียกว่าไตรมาสต่อไปเนี่ยครับเราจะทำยังไงจะดึงตัวเลขตรงนี้ให้ขึ้นมาได้ไหมครับท่านครับ
แต่เราจะใช้ตัวเลขคนละตัวเลขเนาะ คือการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันติดลบลงไปของผมเนี่ยตัวเลขไม่ได้ถึงขนาดที่ท่านอ้างถึงเหรอฮะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่มันต้องลงอยู่แล้วครับ เนื่องจากงบประมาณปีนี้ยังไม่มามันออกมาล่าช้าจริงๆงบประมาณประจำปีเนี่ยมันต้องเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วถูกไหมครับแต่เนื่องจากกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าการจะเริ่มกระบวนการปฏิทินงบประมาณจึงล่าช้าไปด้วยดังนั้นงบประมาณที่ใช้อยู่เนี่ยจึงเป็นรายการเดิมๆที่เรียกว่าใช้เป็นพลางก่อนเป็นโครงการอะไรที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยมันจึงยังออกไม่ได้ตามแผนปฏิทินงบประมาณเดิมเนี่ยกว่าจะใช้ได้เนี่ยคงจะต้องอย่างเร็วกลางเมษานะครับขณะนี้กรรมาธิการงบประมาณซึ่งผมก็ทำหน้าที่เป็นรองประธานกรรมาธิการงบประมาณคนที่1ถัดจากท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยกับร่วมกับกรรมาธิการทั้งหมด72คนเนี่ยทำงานหนักครับเพื่อที่จะสามารถดูงบประมาณให้ละเอียดละออนะฮะแต่สามารถที่จะผ่านทั้งสภาผู้แทนราษฎรผ่านทั้งวุฒิสภาได้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสนำเอางบประมาณออกมาใช้ได้เร็วขึ้นเราคิดว่าปฏิทินงบประมาณก็จะเร็วขึ้นประมาณ2 สัปดาห์ซึ่งมีความหมายครับเพราะว่างบไปพางก่อนมันใกล้ๆจะชนเพดานแล้วก็รายการงบใหม่ก็จะสามารถออกมาได้ครับท่านครับนะครับก็เข้าใจว่าทางเอกชนตอนนี้ก็เตรียมมาแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับเคยไปดูตัวเลขเคยไปดูมติครม.นะครับของครม.ชุดนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการเห็นชอบโครงการต่างๆนะครับก็คือให้จัดทำล่วงหน้าไปก่อนเอกชนเขาคงจะเตรียมตัวแล้วล่ะนะครับว่าพองบประมาณออกมาก็สามารถจะเบิกจ่ายได้เลยสุดท้ายครับท่านครับอยากจะฝากอะไรถึงครับเชิญฮะเชิญนะท่านฮะเชิญครับไม่บอกว่างบออกได้เลยถ้าผ่านรายการนั้นนะเพราะว่าการตัดทอนงบมาเนี่ยยังอยู่ในกระบวนการของว่าที่การงบมาอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกรายการที่เข้ามาแล้วจะผ่านไปครับท่านครับสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนคนไทยภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังเป็นอยู่ครับท่านครับเชิญครับผมฝากเรื่องนี้แล้วกันนะครับเรื่องไหนจะพูดเรื่องหนี้ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่กฎหมายอนุญาตเนี่ยผิดกฎหมายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถาบันคนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ยเกินกว่า115%ต่อปีย้ำนะครับ115%ต่อปีเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนี่ดอกเบี้ยพวกนั้นเป็นโมฆะเงินต้นน่ะต้องจ่ายคืนนะครับแต่สิ่งที่ผู้กู้ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายคือไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงเพราะฉะนั้นการที่เขาปล่อยกู้กันดอกเบี้ย120%ต่อเดือนเนี่ยถ้าเกิดเคยถูกอ้างว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย120%ต่อเดือน5 เดือนครบต้นแล้วนะครับถ้าดอกเบี้ยมันท่วมต้นแล้วต้องหยุดจ่ายนะครับแล้วผมเรียนตรงผมไม่สนใจเจ้าหนี้นอกระบบที่ไม่พอใจเรื่องนี้เพราะท่านทำผิดกฎหมายอยู่การที่ท่านเรียกเก็บดอกเบี้ยที่สูงกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดผิดกฎหมายแล้วมันยังทำลายเศรษฐกิจด้วยผมยกตัวอย่างเช่นคนที่ปล่อยกู้ 10,000 บาทเนี่ยคิดดอกเบี้ย120 ก็ 2,000 บาทนะครับใช่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายที่กำหนดท่านมีสิทธิ์เรียกแค่125 บาทต่อเดือนนะแต่1,850 บาทเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจครับท่านครับแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยทำให้เศรษฐกิจมันมีปัญหาด้วยโดยเฉพาะยิ่งเมื่อจำนวนมีมากๆแบบที่เราเห็นอยู่ฉะนั้นผมว่าข้อฝากนะครับคือผู้กู้ในนอกระบบทั้งหลายแหละต้องกล้าไปลงทะเบียนนะครับมั่นใจให้ตำรวจให้ฝ่ายปกครองให้ฝ่ายอัยการในคุ้มครองสิทธิ์ให้ท่านนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปท่านไม่ต้องไปห่วงหรอกครับว่ายังไม่มีเงินใหม่เข้ามาเนี่ยการไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงๆไม่กี่เดือนท่านก็ได้เงินต้นด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องไปกู้ใครใหม่ครับฟังซุ้มเสียงแล้วดูเสมือนหนึ่งว่าการมาลงทะเบียนหนี้นอกระบบนี่จะน้อยเกินไปไหมครับท่านครับถ้าเป็นแบบนี้ครับก็ไม่น้อยแล้วครับตอนนี้ก็150,000 รายไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันคงขาดอีกหลายแสนนะครับนะครับขอบคุณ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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับประธานที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ดูนะเรื่องราวทางเศรษฐกิจด้วยจริงๆก็มีคำถามที่อยากถามเยอะนะแต่ว่าแหมมันก็ด้วยเวลาก็แล้วกันเอาด้วยเวลาก็แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคิดว่าจะคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยว่าให้กนง.มีการประชุมวาระพิเศษหรือไม่อย่างไรแบบไหนนะครับค่อยนะครับมีโอกาสนะครับก็จะเรียนเชิญท่านมาสัมภาษณ์อีกนะครับมาพูดคุยกันอีกก็แล้วกันนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ